ากรู้กันไหมเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามโลกครั้งที่2สวัสดีค่ะจาก Channel พอยต์บิวค่ะเวลาที่เราพูดถึงเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์นะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสายไหนตัวสายไหนต้องเคยได้ยินชื่อเหตุการณ์นี้แน่ๆถ้าเป็นคนสนใจประวัติศาสตร์ก็จะรู้ว่านี่แหละจุดเปลี่ยนของสงครามโลกครั้งที่2นะถ้าเป็นใครที่ชอบเล่นมีมหน่อยก็จะรู้ว่าเวลาเขาทำมีมเกี่ยวกับสงครามโลกกันเนี่ยเพิร์ลฮาร์เบอร์ติดอันดับตลอดนะคะมักจะเป็นมีมแบบว่าญี่ปุ่นอยู่ดีไม่ว่าดีไปแย่สหรัฐอเมริกาในเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ส่วนใครเป็นสายดูหนังเพลงแดยูบีนี่ดังขึ้นมาแน่ๆในหัวแล้วก็จะมีภาพแบบเครื่องบินผ่านไปปิ้วปิ้วปิ้วประเด็นก็คือสำหรับใครที่จำไม่ได้นะคะเราจะพอรู้กันแหละว่าเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นไปโจมตีฐานทัพหนึ่งของสหรัฐอเมริกาแล้วทำให้อเมริกาโกรธขึ้นมาและทำให้สงครามโลกครั้งที่2พลิกแบบเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลยนะคะมันก็เลยชวนให้เราคิดขึ้นมาค่ะว่าอ่ะแล้วญี่ปุ่นอยู่ดีไม่ว่าดีทำไมถึงต้องไปโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาด้วยตรงนั้นมันสำคัญยังไงมันเกิดเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านั้นและเพิร์ลฮาร์เบอร์นำไปสู่อะไรวันนี้เก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเพิร์ลฮาร์เบอร์มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าเราจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะทำไมวิวถึงอยากให้ทุกคนที่ชอบประวัติศาสตร์ไปเที่ยวอียิปต์เป็นหนึ่งใน4อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกแทบทุกอย่างมันอยู่คงสภาพเดิมสมบูรณ์มากๆเวลาที่เราเดินเข้าไปในโบราณสถานของอียิปต์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าตัวของเราอะเล็กขนาดไหนเราเป็นแค่จุดเล็กๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอะไรที่เรารู้สึกว่าเก่ารู้สึกว่าโบราณรู้สึกว่าโอ้ยอันนี้นี่เก่ามากเลย100 ปีแล้วเวลาไปอียิปต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแตะที่เราสัมผัสมันคือหลักพันปีขึ้นพอกลับมาจากอียิปต์อะวิวบอกทุกคนเลยว่ามุมมองต่อโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหลงรักอียิปต์แน่นอนในระดับที่ทุกวันนี้วิวไปอียิปต์ปีละ3 รอบวิวยังไม่เบื่อทุกคนยังอยากไปเรื่อยๆและเรื่อยๆเลยนะคะใครที่ไม่แน่ใจว่าจะไปอียิปต์ยังไงพอยวิวออนทัวร์สนุกและได้สาระเปิดทัวร์อียิปต์ประจำนะคะและตอนนี้วิวเปิดเพิ่มอีกกลุ่มนึงแล้วเดินทางตอนต้นปี2026รับรองว่าไปเที่ยวกับพอยวิวออนทัวร์เนี่ยทั้งสนุกและได้สาระแน่นอนค่ะเพราะว่าวิวเนี่ยจะไปเล่าประวัติศาสตร์อียิปต์ให้ทุกคนฟังสดๆณตรงนั้นเลยนะคะใครสนใจไปอียิปต์กับพอยวิวออนทัวร์สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.pointofview.com หรือติดต่อมาได้ที่ inbox Facebook Point of View ค่ะรีบจองเข้ามานะคะเพราะว่าวิวรับจำนวนจำกัดค่ะเดี๋ยวพลาดไปแล้วกว่าจะเปิดอีกทีปลายปีเลยนะก่อนที่เราจะไปดูที่เหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์เนี่ยนะคะเราต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีปัญหาอะไรทำไมอยู่ดีๆเขาถึงเกิดห้าวขึ้นมาอยากจะก่อสงครามทั้งที่ตัวเองเป็นเกาะเล็กๆนะคะจริงๆแล้วญี่ปุ่นก็เป็นเกาะนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นเกาะที่อยู่กับตัวเองมานานแสนนานในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2นานๆเลยเนี่ยญี่ปุ่นได้ปิดประเทศค่ะแล้วก็บอกว่าฉันจะอยู่แต่กับฉันเองฉันจะไม่ค้าขายกับชาติตะวันตกนะอะไรนะแต่หลังจากเขาอยู่ดีๆมาสักพักนึงปรากฏว่าพวกชาติตะวันตกทั้งหลายเนี่ยอยากค้าขายกับญี่ปุ่นดังนั้นชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะก็เอากองเรือรบเนี่ยเข้ามาที่เกาะญี่ปุ่นในปี 1854 ค่ะแล้วก็บังคับญี่ปุ่นบอกว่าเปิดเกาะซะดีๆฉันอยากจะค้าขายกับเธอญี่ปุ่นตอนนั้นเทคโนโลยีไม่ถึงค่ะเพราะว่าปิดประเทศมานานก็เลยจำเป็นจะต้องยอมนะคะแต่คนญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะยอมเป็นรองชาติตะวันตกแบบนี้ต่อไปไม่ได้เกิดสมมุติว่ามันมีครั้งหน้าอีกฉันก็ต้องยอมอีกเหรอดังนั้นตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยพยายามจะพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วสร้างกองทัพตัวเองให้แข็งแกร่งพัฒนาประเทศให้ทันสมัยจนกระทั่งเกิดเป็นแนวคิดจักรวรรดินิยมหรือว่า imperialism ค่ะประมาณว่าญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยพยายามแบบขยายตัวเต็มที่ด้านเศรษฐกิจฉันก็ต้องดีขึ้นเพื่อที่จะได้มีเงินมาลงกับการทหารและการทหารเนี่ยมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีทรัพยากรด้วยเกาะเล็กๆของฉันไม่มีทรัพยากรดังนั้นถ้าฉันรอคนอื่นมาล่าฉันไม่รอดแน่ๆฉันต้องชิงล่าคนอื่นก่อนญี่ปุ่นก็เอาเลยเริ่มจากใกล้ๆก่อนรุกรานเกาหลีรุกรานเมนจูเรียแล้วก็เข้าไปยึดจีนด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยไปปะทะกับรัสเซียซึ่งมันเป็นอีกเรื่องนึงเลยที่วิวเคยเล่าไว้แล้วในสงครามญี่ปุ่นรัสเซียนะเอาว่าตอนนั้นญี่ปุ่นไปสามารถชนะรัสเซียได้ยิ่งทำให้ญี่ปุ่นรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันมาถูกทางละเกาะเล็กๆของฉันสามารถเอาชนะจักรวรรดิรัสเซียที่ยิ่งใหญ่ตอนนั้นได้ญี่ปุ่นก็มองว่าแนวคิดนี้ถูกก็ไปต่อค่ะคิดต่อถึงขนาดที่ว่าเดี๋ยวจะมายึดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะบริเวณที่เรียกว่าอินโดจีนนะคะเพราะว่าตอนนั้นเป็นของฝรั่งเศสก็คือเวียดนามลาวแล้วก็กัมพูชาปัจจุบันค่ะรวมถึงมีความคิดว่าเดี๋ยวจะไปยึดอินโดนีเซียที่ดัตช์ยึดเอาไว้แล้วก็ไปยึดมาลายูที่อังกฤษยึดไว้ด้วยว่าแล้วญี่ปุ่นก็ประกาศปึ้งนะคะตอนนี้เรามีโครงการวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพาเราเนี่ยจะรวบดินแดนเอเชียบูรพาเอเชียตะวันออกทั้งหลายเนี่ยนะเอามาให้หมดเลยเพื่อที่ว่าเราจะต่อต้านอิทธิพลตะวันตกคือในมุมญี่ปุ่นเขามองว่าตะวันตกกำลังรุกรานพวกเราอยากดังนั้นเลยแล้วมารวมตัวกันดีกว่าเราจะได้ต่อต้านตะวันตกแต่ในมุมประเทศอื่นๆคือฮัลโหลฉันไม่โดนตะวันตกรุกรานฉันก็โดนเธอรุกรานเหมือนกันญี่ปุ่นเพราะว่าในระหว่างนั้นญี่ปุ่นก็ไม่ได้เข้ามาแบบเป็นมิตรแบบว่าฮัลโหลสวัสดีเราเป็นเอเชียด้วยกันแต่ญี่ปุ่นเข้ามาก็มีความรุนแรงด้วยอะไรด้วยอย่างที่จีนก็เกิดเหตุการณ์ที่นานกิงที่อะไรทำให้ฝั่งจีนเนี่ยต่อต้านญี่ปุ่นถึงขั้นที่
ว่าไปพยายามจะฟ้องสันนิบาตชาติหรือว่า League of Nations ตอนนั้นคือเป็นตัวพ่อของ UN ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1จบนะแต่ว่าสันนิบาตชาติก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่ามีปัญหาในตัวเองนี่คือสาเหตุที่เขาต้องอัปเกรดเป็น UN ตอนสงครามโลกครั้งที่2แทนนะดังนั้นจีนก็มองว่าLeague of Nations ช่วยไม่ได้ก็เลยไปขอให้อเมริกามาช่วยแทนนี่คือภาพที่ทำให้เราเห็นว่าญี่ปุ่นกับอเมริกาเขามีความเอะกันมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2และเพราะดอกแรกเลยคืออเมริกามาบังคับเขาเปิดประเทศกับดอกที่2เลยคือจีนไปขอให้อเมริกาช่วยตอนที่ญี่ปุ่นบุกไปนะคะตัดภาพมาที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปก็จะซัดกันนัวจนแบบจะเป็นสงครามโลกครั้งที่2ก็ช่างเขาค่ะอเมริกาตอนนั้นเนี่ยนะคะมีนโยบายสันโดษนิยมก็คือ isolationism ประมาณว่าใครจะรบก็รบไปฉันขออยู่ของฉันอยู่คนละทวีปนะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากเข้าไปยุ่งกับสงครามนะคะในขณะที่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยเริ่มแล้วว่าเดี๋ยวสงครามมันจะมาถึงเราหรือเปล่าเพราะว่าอเมริกาเองเนี่ยก็มีอาณานิคมอยู่ในแถบแปซิฟิกเหมือนกันแล้วจักรวรรดิญี่ปุ่นขยายขนาดนี้เดี๋ยวมันต้องมาถึงดินแดนในปกครองฉันแน่ๆเลยแต่แทนที่แบบจะเข้าไปไหนๆก็ไหนๆจะมายุ่งกับฉันและฉันซัดตุ้มด้วยเลยเนี่ยนะคะอเมริกาใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการไทยเศรษฐกิจเข้าไปกดดันค่ะก็คืออายัดทรัพย์สินของชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยกเลิกการส่งออกน้ำมันค่ะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปกระทบญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นก็แบบแล้วน้ำมันฉันจะใช้จากที่ไหนในเมื่อญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งน้ำมันจากอเมริกาตอนนั้น 80% นะคะแล้วคิดดูว่าสงครามสมัยนั้นมันไม่ใช่แบบว่าญี่ปุ่นมารำดาบซามูไรสู้แล้วไงมันคือเรื่องของการขับเครื่องบินขับเรือลบนู่นนี่นั่นการไม่มีน้ำมันแปลว่าฉันทำสงครามต่อไม่ได้ญี่ปุ่นก็ต้องเลือกแล้วว่าในเมื่ออเมริกาเปิดก๊าซเศรษฐกิจมาแบบนี้ฉันจะเลิกทำสงครามเพื่อให้อเมริกายอมส่งแบบน้ำมันกลับมาหรือฉันจะทำสงครามต่อแล้วหาทางไปแย่งชิงทรัพยากรมาจากอย่างอื่นแทนนะคะญี่ปุ่นตอนนั้นด้วยความที่มาไกลแล้วไงก็รู้สึกว่าเสียหน้าไม่ได้แล้วก็ไม่ได้อยากเสียอิทธิพลที่ตัวเองอุตส่าห์ไปโกยมาด้วยนะคะดังนั้นญี่ปุ่นก็เลยตัดสินใจทำสงครามต่อค่ะและถ้าจะทำสงครามต่อก็ต้องเจรจากับสหรัฐอเมริกาให้ได้ไงแต่ประเด็นคือตอนนี้สหรัฐอเมริกาเขาอยู่ของเขาเฉยๆแล้วเขาบอกว่าไม่ฉันไม่อยากคุยด้วยญี่ปุ่นก็ต้องหาทางแบบเรียกร้องความสนใจญี่ปุ่นตอนนั้นคิดกันไปนะคะว่าตอนนี้อเมริกาไม่คุยกับเราเพราะว่าอเมริกามีกองเรือที่ยิ่งใหญ่ในแปซิฟิกถ้าลดขนาดกองเรือของอเมริกาได้เนี่ยนะอเมริกาก็จะหนาวแล้วก็ยอมมาเจรจาด้วยจะได้แบบเริ่มกลัวๆกันไงญี่ปุ่นก็เลยคิดแผนมาเลยว่าถ้าอย่างนั้นเราโจมตีจุดหนึ่งดีกว่าที่จะทำให้กองเรือของอเมริกาเนี่ยระส่ำระสายนั่นก็คือฐานทัพเรือขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะคะที่อ่าวเพิร์ลหรือว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์ค่ะที่อยู่ตรงฮาวายนะญี่ปุ่นมองว่านี่แหละจุดยุทธศาสตร์ถ้าโจมตีได้สำเร็จอเมริกาต้องไม่ยอมคุยไม่ยอมเจรจากับฉันแน่ๆซึ่งจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เล็งเพิร์ลฮาร์เบอร์เป็นหลักด้วยนะจริงๆญี่ปุ่นเล็งที่อื่นไว้ก่อนนะคะก็คือแถวๆเกาะกัวหมู่เกาะมารีนาอะไรเงี้ยคือเล็งมานานแล้วตั้งแต่ยุคแบบว่าทศวรรษที่1920แต่พอมามีเรื่องกันจริงๆตอนปี1941เนี่ยก็มีนายพลเรือญี่ปุ่นคนนึงเนี่ยนะคะเสนอมาว่าอย่าไปตรงนั้นเลยไปนี่ดีกว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์ถึงมันจะขัดกับสิ่งที่ฝึกมาว่าจะไปเกาะกวมจะไปอะไรมาตลอดเนี่ยนะแต่ญี่ปุ่นก็ตัดสินใจว่าเอางี้แหละเราเปลี่ยนไปตรงนั้นเลยปึ้งและการเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันของญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้ฝั่งอเมริกาเนี่ยเหวอกันนะคะเพราะว่าไหนหน่วยข่าวกรองฉันบอกเขาจะไปโจมตีตรงนั้นไงอยู่ดีๆพอโผล่เพิร์ลฮาร์เบอร์ได้ยังไงนะส่วนสาเหตุที่ญี่ปุ่นยอมเลือกเพิร์ลฮาร์เบอร์ทั้งที่พวกนั้นเนี่ยนะมันอยู่ภายใต้การปกครองของอเมริกาเหมือนกันแต่ญี่ปุ่นมองว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์มันเป็นศูนย์กลางกองทัพเรือของอเมริกาในภูมิภาคแปซิฟิกเลยเรือก็มีเยอะศูนย์อำนวยการซ่อมบำรุงคลังน้ำมันอะไรอยู่ตรงนั้นหมดแถมระบบสื่อสารก็อยู่ตรงนั้นด้วยถ้าโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ได้นี่เหมือนตัดแขนตัดขาอเมริกาเลยส่วนตรงอื่นเนี่ยถึงมันจะสำคัญเป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นอะไรแต่มันเล็กไงอันเนี้ยอิมแพคสุดละดังนั้นญี่ปุ่นพอตัดสินใจได้ก็ล็อกเป้าหมายเลยนะคะและแล้วนะคะในที่สุดวันที่7ธันวาคมปี1941ปฏิบัติการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าเวลา 6:05 น.กองบินญี่ปุ่นทั้งหมด183ลำเนี่ยนะคะบินออกจากเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ห่างเพิร์ลฮาร์เบอร์ไปประมาณ370กิโลเมตรผ่านไป5นาทีเครื่องบินชุดแรกเนี่ยเทคออฟเครื่องบินทุกลำเนี่ยบินตามแผนนะคะแต่ว่าปิดเครื่องมือสื่อสารทั้งหมดเพื่อที่ว่าอเมริกาจะได้จับสัญญาณไม่ได้เลยเวลา 6:45 เรือพิฆาตของฝั่งอเมริกาเนี่ยจับสัญญาณได้ว่ามีเรือดำน้ำของญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็จมเรือดำน้ำขนาดเล็กลำนี้ได้สำเร็จซึ่งเรือลำนี้กำลังพยายามจะเข้ามาที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นะเขาก็รายงานไปที่ผู้บังคับบัญชาเลยแต่ก็ไม่ได้มีการเทคแอคชั่นอะไรส่วนเวลาประมาณ 7:02 น.เจ้าหน้าที่ประจำเรดาร์นี่ก็ตรวจได้ว่ามีเครื่องบินเยอะมากเลยกำลังบินเข้ามาที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นะแต่เขาก็คิดไปเองนะคะว่านี่ไงกองบินของอเมริกาต้องกลับมาจากการไปทำภารกิจแน่ๆเลยดังนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะและแล้วเวลา 7:53 น.พลเรือตรีมิซุโอะฟูจิดะเนี่ยนะคะก็ส่งสัญญาณให้กองเรือญี่ปุ่นว่าโทระเป็นรหัสย่อสั่งการโจมตีเป้าหมายแบบสายฟ้าแลบค่ะซึ่งตรงนี้หลายคนเข้าใจผิดนะว่ารหัสลับคือเสือใช่คำว่าโทระมันไปพ้องเสียงกับคำว่าเสือในภาษาญี่ปุ่นแต่โทระในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเสือโทระในที่นี้มันเป็นคำย่อมาจากคำเต็มๆว่าตตสึเกกิไรเกกิแปลว่าจู่โจมสายฟ้าแ
แลบค่ะทุกคนดังนั้นกองบินญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็เลยเริ่มโจมตีอย่างสายฟ้าแลบเลยค่ะฝั่งอเมริกาก็ประกาศกันออกมาเลยว่าเฮ้ยมันมีการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นนะนี่ไม่ใช่การซ้อมแล้วเป้าหมายระลอกแรกของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาเริ่มจากการโจมตีที่จอดเรือรบขนาดใหญ่ของอเมริกาก่อนซึ่งตอนนั้นจอดอยู่8ลำเริ่มจาก8:05 น. USS Oklahoma เนี่ยถูกตอร์ปิโดอย่างน้อย9ลูกทำให้เรือพลิกคว่ำแล้วก็จมไปนะคะมีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด429นายต่อมาอีก5นาทีค่ะ USS Arizona ก็ถูกตอร์ปิโดอีก1ลูกแล้วก็ระเบิดดัดแปลง4ลูกระเบิดขนาด800กิโลกรัมเนี่ยลูกหนึ่งเจาะเข้าคลังกระสุนด้านหน้าของเรือทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่แล้วก็จมลงในไม่กี่นาทีนะคะลำที่2เนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 1,177 นายแล้วลำอื่นๆก็ถูกโจมตีกันในระยะเวลาไล่เรียกกันเลยก็จะมี USS West Virginia ถูกตอร์ปิโด6ลูกระเบิด2ลูกจมในน้ำตื้นตอนหลังก็กู้ขึ้นมาได้ USS California ถูกตอร์ปิโดโจมตี2ลูกระเบิด1ลูกจมในบริเวณน้ำตื้นตอนหลังกู้ขึ้นมาได้นะ USS Nevada ถูกตอร์ปิโด1ลูกระเบิด6ลูกพยายามแล่นออกไปในทะเลเปิดแล้วแต่ว่าก็ถูกโจมตีซ้ำจนต้องเกยตื้น USS Pennsylvania USS Maryland USS Tennessee ได้รับความเสียหายแต่ไม่จมเนื่องจากว่าจอดอยู่ใกล้ฝั่งมากกว่าแล้วก็มีเรือลำอื่นขวางไว้ด้วยก็เลยเสียหายน้อยกว่าเขานะคะนอกจากการโจมตีเรือรบแล้วเนี่ยนะคะกองบินญี่ปุ่นวันนั้นเนี่ยก็โจมตีโรงเก็บเครื่องบินแล้วก็สนามบินบริเวณใกล้เคียงเนี่ยโจมตีไปหมดเลยเพื่อที่ว่าจะได้ทำลายเครื่องบินรบของอเมริกาที่แบบอยู่บนพื้นดินไปนะคะและแล้วผ่านไปแป๊บเดียวค่ะเวลา 8:54 น. การโจมตีระลอกที่2ของญี่ปุ่นก็ตามมารอบนี้ญี่ปุ่นปล่อยเครื่องบินมาอีก171ลำเป้าหมายรอบนี้คือทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่เหลืออยู่ขัดขวางการกู้ภัยแล้วก็ขัดขวางการตอบโต้ของสหรัฐอเมริกาค่ะทุกอย่างจบลงไวมาก 9:45 กองบินของญี่ปุ่นเนี่ยก็กลับไปที่จอดเครื่องบินบนเรือเรียบร้อยนะคะสรุปความเสียหายจากการโจมตีระลอกนี้เนี่ยนะเรือรบทั้ง8ลำของสหรัฐอเมริกาคือโอ้โหโจมตีอย่างหนักเหมือนที่เราเล่าไปเมื่อกี้เลยจมไป4เกยตื้น1ส่วนอีก3ลำก็เสียหายนะคะเครื่องบินอเมริกาเนี่ยถูกทำลายย่อยยับไป188ลำแล้วก็เสียหายอีก159ลำมีผู้เสียชีวิตรวม 2,403 คนในเวลาสั้นๆแล้วก็บาดเจ็บอีก 1,178 นายเรียกได้ว่าสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการโจมตีที่ประสบความสำเร็จมากแต่ญี่ปุ่นพลาดไปอย่างนึงค่ะก็คือไม่ได้โจมตีคลังน้ำมันขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้โจมตีอู่ซ่อมเรือขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหนึ่งเลยไอ้เจ้าน้ำมันนั้นอ่ะมันเป็นน้ำมันที่เขาไว้ใช้กับเรือรบทั้งหลายถ้าไม่ได้โจมตีก็ยังมีน้ำมันเอาไว้ใช้อยู่ไงแล้วพอไม่ได้โจมตีอู่ซ่อมเรือเขาก็สามารถไปกู้เรือที่เหลือเนี่ยขึ้นมาซ่อมได้อะไรได้และที่สำคัญที่สุดเลยคือญี่ปุ่นไม่ได้โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาค่ะก็คือได้แก่ USS Enterprise USS Lexington แล้วก็ USS Saratoga นะคะซึ่ง3ลำนี้บังเอิญไม่ได้อยู่ที่ Pearl Harbor พอดีไปทำภารกิจอื่นอยู่พอดีนะคะด้วยปัจจัย3อย่างเนี้ยกองเรืออเมริกาก็เลยไม่ได้เสียหายเท่าที่ควรจะเสียหายแล้วก็สามารถเอาพวกนี้แหละไปโจมตีญี่ปุ่นกลับได้ซึ่งความที่เรือ3ลำนี้นี่นะคะที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ Pearl Harbor พอดีแบบพอเหมาะพอเจาะเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่บอกว่าอเมริกาเนี่ยจริงๆรับรู้เรื่องการจะโจมตี Pearl Harbor แล้วแต่ว่าประมาทไงก็เลยไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายก็เลยต้องมีคนสังเวยชีวิตไปหรือบางทีทฤษฎีก็ไปไกลถึงขนาดบอกว่าอเมริกาเนี่ยรู้ว่าญี่ปุ่นจะโจมตี Pearl Harbor แต่ว่าตอนนั้นน่ะประชาชนไม่อยากได้สงครามรัฐบาลอยากได้ก็เลยใช้จุดนี้นี่แหละปล่อยให้ Pearl Harbor ถูกโจมตีไปจากแบบประเทศจิ๋วๆจะได้ปลุกกระแสโพรพาแกนดาชาตินิยมขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่สงครามได้อย่างเต็มตัวนะคะแต่ก็มีคนแย้งออกมาเหมือนกันค่ะบอกว่าจริงๆตอนนั้นฝั่งวอชิงตันรู้แล้วนะว่าญี่ปุ่นเนี่ยประกาศสงครามหรืออีกสายนึงก็เหมือนกับที่วิวเล่าไปตอนแรกนั่นแหละว่าอเมริการู้ว่าญี่ปุ่นจะโจมตีที่ไหนสักที่นึงก็เลยคิดว่าต้องเป็นแถวแบบเกาะกวมหรือไม่แถวฟิลิปปินส์แน่ๆก็เลยไปเตรียมรับมือตรงนั้นไม่คิดว่าอยู่ดีๆญี่ปุ่นจะเปลี่ยนปั๊กมาโจมตี Pearl Harbor ค่ะใดๆก็ตามไม่ว่าตอนนั้นอเมริกาคิดยังไงหรือมันเกิดอะไรขึ้นแต่ Pearl Harbor ถูกโจมตีไปแล้วดังนั้นนะคะวันรุ่งขึ้นในวันที่8ธันวาคมปี1941ประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกาก็เลยประกาศสงครามกับญี่ปุ่นเลยค่ะแล้วก็ประกาศเรียกวันนี้ด้วยบอกว่าจะเป็นวันที่ถูกจดจำด้วยความอัปยศนะคะเพราะอเมริกามองว่านี่แบบอยู่ดีๆปล่อยเข้ามาทำเราฝ่ายเดียวแบบนี้ได้ยังไงแล้วตอนนั้นอเมริกาคือไม่ได้ทำแค่ญี่ปุ่นชาติเดียวนะแต่อเมริกาคือประกาศสงครามไปถึงพันธมิตรของญี่ปุ่นในยุโรปด้วยก็คืออิตาลีกับเยอรมนีนะคะเรียกได้ว่าการโจมตี Pearl Harbor นี่แหละทำให้อเมริกากระโดดเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2แบบเป็นทางการค่ะก็คือจัดใหญ่จัดเต็มทั้ง2ฝั่งเลยทั้งฝั่งยุโรปทั้งฝั่งแปซิฟิกเลยแล้วฝั่งอเมริกาก็ระดมทหารกันครั้งใหญ่อะไรครั้งใหญ่เลยการประกาศสงครามครั้งนี้ทำให้ฝั่งอเมริกานี่คือปรับเปลี่ยนอะไรในประเทศนะจากเดิมที่แบบระบบเศรษฐกิจคือผลิตเพื่อบริโภคในประเทศก็เปลี่ยนเลยบอกเราเข้าสู่ช่วงสงครามและเราต้องผลิตอาวุธเราต้องนู่นต้องนี่ในขณะที่คนในประเทศตอนแรกแบบไม่เราไม่เอาสงครามพอเกิดเหตุการณ์ Pearl Harbor เข้าไปเท่านั้นแหละทุกคนมองว่าไม่ได้เราจะต้องรวมพลังกันเพื่อจัดการญี่ปุ่นแค่นี้เราต้องชำระฝั่งผู้ชายในอเมริกาก็ถูกเกณฑ์ไปร่วมสงครามฝั่งผู้หญิงก็ไปทำงานในโรงงานเข้าร่วมอู่
ต่อเรือเข้าร่วมอะไรคือเรียกได้ว่าซัพพอร์ตกันเต็มที่แล้วเรื่องนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามตอนนั้นเลยนะคะคือเป็นเหมือนผู้หญิงที่แข็งแกร่งเป็นหลังบ้านที่แข็งแกร่งเพื่อให้ผู้ชายไปรบแนวหน้าได้อะที่เขาเรียกว่า Rosie Riveter ทุกคนที่มันเป็นภาพเนี้ยภาพที่เราคุ้นๆกันนะคะส่วนเรื่องการโจมตีนะคะหลังจากนั้นอเมริกาก็คือเอาคืนญี่ปุ่นรัวๆแบบโอ้โหปั๊บเลยอะไม่ว่าจะเป็นส่งกองบินเนี่ยไปจัดการกับญี่ปุ่นก่อนทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสูญเสียขวัญกำลังใจและเริ่มแบบประเทศฉันไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นอเมริกามาแล้วจ้ะจากนั้นอเมริกาก็แกะรหัสลับญี่ปุ่นอีกแล้วก็รู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะไปโจมตีแถวมิดเวย์ก็ส่งกองทัพเรือไปจนเอาชนะยุทธนาวีที่มิดเวย์ไปอีกซึ่งในยุทธนาวีมิดเวย์คราวนี้อเมริกาโจมเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นไป4 ลำและเป็นจุดพลิกเลยเพราะว่ากองเรือญี่ปุ่นคือไม่สามารถฟื้นได้จากเหตุการณ์นั้นน่ะหลังจากนั้นนะคะอเมริกาก็ใช้กลยุทธ์ Island Hopping คือค่อยๆยึดไปทีละเกาะประสานทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศยึดแถวแปซิฟิกไปยึดคืออเมริกาไม่ได้มองนะว่าต้องเป็นจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์มองว่าฉันประเทศใหญ่กว่าฉันจะยึดตรงไหนฉันก็ยึดล้อมญี่ปุ่นไปเรื่อยๆทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเสียทั้งพื้นที่เสียทั้งอิทธิพลแต่ญี่ปุ่นก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะสุดท้ายอเมริกาก็เลยจัดท่าไม้ตายของตัวเองไปค่ะนั่นก็คือ Little Boy กับ Fat Man นะคะระเบิดปรมาณู2 ลูกที่ลงที่ฮิโรชิมากับนางาซากิค่ะจนสุดท้ายญี่ปุ่นก็คือยอมแพ้สงครามโดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรไปนะคะซึ่งจริงๆอเมริกาก็เตรียมไว้อีกด้วยนะว่าถ้าเกิด2 ลูกนี้แล้วยังไม่ยอมก็มีอีกลูกนึงมีอีกลูกที่เตรียมจะลงนะเหมือนกับที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ค่ะแต่ตรงนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราจะเล่าในวันนี้ละวันนี้อยากให้ทุกคนเห็นมากกว่าว่า Pearl Harbor เนี่ยมันสำคัญยังไงทำไมใครๆถึงชอบพูดถึง Pearl Harbor ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามโลกครั้งที่2นะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะหลายคนเข้าใจผิดนะคะจากภาพจำในหนังหรือในการ์ตูนว่าเหตุการณ์ใน Pearl Harbor เนี่ยมันมีกองบินกามิกาเซ่ที่เป็นกองบินพลีชีพของญี่ปุ่นไปถล่มฐานทัพที่ Pearl Harbor นะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะในยุคนั้นสมัยนั้นญี่ปุ่นยังไม่ได้ใช้กามิกาเซ่นะกามิกาเซ่เกิดขึ้นทีหลังนะคะตอนที่ญี่ปุ่นแบบค่อนข้างจะสิ้นหวังและไม่รู้จะใช้วิธีไหนก็เลยต้องไปตั้งกองบินกามิกาเซ่ขึ้นมาโดยเฉพาะค่ะในช่วง Pearl Harbor เนี่ยยังไม่ได้มีนโยบายนั้นถึงแม้ว่าจะมีเครื่องบินบางลำที่เสียหายแล้วคนขับตัดสินใจอาจใช้เครื่องบินตัวเองพุ่งชนไปก็ตามแต่ว่าหน่วยงานกามิกาเซ่ที่ทำขึ้นมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนั้นค่ะส่วนใครอยากฟังเรื่องกามิกาเซ่วิวเคยเล่าไว้คลิปนึงเต็มๆแล้วสามารถย้อนไปฟังได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ